缅甸，我出生在这里，腊戌是我的故乡。突如其来的战争如恶魔般笼罩了这座可爱的城市，曾经宁静祥和的街道已被无情的战火摧残。战争让这座城市留下了创伤、悲痛、担忧和无助，影响着每一个人。硝烟弥漫，流离失所，愿腊戌的每一位家人都保护好自己，度过这个难关。硝烟终会散去，希望总会到来。愿战争早日结束，愿大家平平安安。那边的卡隆拉修聊票มีหังเหลือเสียงที่ไหนก็เป็นมะพร้าวลักโคเอากับมวดเยอะใครหังก็มาเอาละก้นผ่านดีเป็นสัตเทก้นสัตเทเป็นก้นผ่านวางกับเนี่ยกัดลงลาเชียวได้ดีกว่าเอาหังมาแทงพวกนั้นมาแล้วไปใครหังก็เปียกก็เมื่อไอตามชีเดียวด้วยกันละมีหางใครอ่ะนั่นต่อได้กำก่อนด้วยฉันไอ้โม่กำน่ะเฮ้ยปามพี่บุเจ้าของบ้านอยู่ไหนเนี่ย